สวัสดีค่ะเจอกันอีกแล้วค่ะเจอกันกับก้อยอีกแล้วทางช่องวารุณีชาแนลนะคะช่องแบ่งปันทางด้านการตัดเย็บเสื้อผ้าและการสร้างแพทเทิร์นค่ะคลิปนี้ก็จะพาเพื่อนๆสร้างเสื้อแขนกุดคอกลมเป็นเสื้อแฟชั่นนะคะแขนกุดเขาจะเป็นเหลี่ยมหักเหลี่ยมตรงบ่าหน้านะคะแล้วจะมีจีบตรงคอเป็นคอกลมแต่งตรงตัววีตรงด้านหน้านิดหน่อยนะคะแบบตามหน้าปกเลยมาดูวิธีสร้างนะคะตัวนี้จะพาสร้างตั้งแต่เริ่มแรกเลยนะคะสัดส่วนที่จะบวกนะคะเป็นเสื้อตัวปล่อยนะตัวปล่อยตัวสั้นรอบอกบวกตามสัดส่วนนะคะอกเล็กก็บวกอยู่ที่6เซนนะคะ6เซน8เซน10เซนตามสัดส่วนของเรานะคะในการบวกนะคะการบวกสัดส่วนนะรอบสะโพกบวก6เซนนะคะ5เซน6เซน8เซนตามสัดส่วนของเราในส่วนของรอบรักแร้นะคะบวก3เซน4เซน5เซนตามสัดส่วนของเราค่ะมาเริ่มเลยค่ะเหมือนเดิมนะคะนำรอบสะโพกตีกรอบเสื้อก่อนนะตีกรอบเสื้อก่อนนำรอบสะโพกหาร2บวกหลวมเรียบร้อยหาร2นะคะรอบสะโพกบวกหลวมหาร2วัดออกจากริมกระดาษหน้าตัวเรานะคะรอบสะโพกบวกรวมหาร2นะคะได้เท่าไหร่ติ๊กวัดออกไปจากริมกระดาษหน้าตัวเราติ๊กเลยค่ะเท่ากับรอบสะโพกบวกรวมหาร2นะคะตีกรอบเสื้อก่อนติ๊กค่ะแล้วตีเส้นขีดเส้นเลยนะคะเส้นนี้เรียกว่าเส้นกลางหลังนะคะเหมือนเดิมนะคะจากริมกระดาษขวามือเรานะคะขวามือเราวัดลงมา10เซนมาตรฐานติ๊กเอาไว้ค่ะจากริมกระดาษวัดลงมา10เซนมาตรฐานติ๊กเอาไว้นะคะจากริมกระดาษวัดลงมา10เซนติ๊กเอาไว้ขีดเส้นเชื่อมหากันค่ะเส้นนี้เรียกว่าเส้นคอนะคะจากเส้นคอวัดลงมาเท่ากับยาวหน้าที่เราวัดได้เราวัดยาวหน้าได้เท่าไหร่วัดลงมาเลยค่ะติ๊กเอาไว้ค่ะจากเส้นคอวัดลงมาเท่ากับยาวหน้าที่เราวัดได้ติ๊กเอาไว้ขีดเส้นเชื่อมนะคะเส้นยาวหน้าที่เราวัดลงมาขีดเส้นเชื่อมเราจะได้เส้นเอวนะคะจากเส้นเอววัดลงมา20เซนมาตรฐานนะคะติ๊กเอาไว้20เซนหาร2ได้10เซนมาตรฐานติ๊กเอาไว้นะคะจากเส้นเอววัดลงมา20เซนมาตรฐานติ๊กเอาไว้20เซนหาร2 10เซนมาตรฐานติ๊กเอาไว้นะคะเส้น10เซนที่เราหาร2จาก20เซนนะคะขีดเส้นเชื่อมเราจะได้เส้นสะโพกบนนะคะเส้น20เซนที่วัดลงมาจากเส้นเอวขีดเส้นเชื่อมเราจะได้เส้นสะโพกล่างนะคะเส้นคอและเส้นเอวหาร2นะคะเส้นคอและเส้นเอวหาร2ค่ะติ๊กค่ะหาร2ติ๊กค่ะขีดเส้นเชื่อมหากันเราจะได้เส้นอกนะคะเราจะได้เส้นอกค่ะเส้นอกและเส้นคอหาร2นะคะหาร2ค่ะติ๊กเอาไว้ขีดเส้นเชื่อมหากันเราจะได้เส้นบ่านะคะเส้นหลักๆเราได้แล้วนะคะเส้นคอเส้นบ่าเส้นอกเส้นเอวเส้นหน้าท้องเส้นสะโพกล่างนะคะรอบสะโพกบวกหลวมหาร4ได้เท่าไหร่วัดจากกลางหน้าออกไปนะคะสะโพกนะนี่ค่ะบวกรวมหาร4ได้เท่าไหร่วัดออกไปก็คือแบ่งครึ่งนะคะแบ่งครึ่งในส่วนของสะโพกนะเพราะเราตีกรอบเอาไว้แล้วมันจะพอดีนะคะมันจะพอดีตรงจุดนี้นะคะสะโพกบวกรวมหาร4นะคะนี่ค่ะสะโพกบวกรวมหาร4ติ๊กในส่วนของหน้าอกนะคะบวกรวมแล้วหาร4ได้เท่าไหร่วัดจากเส้นหน้าอกออกไปนะคะรอบอกบวกรวมหาร4ค่ะได้เท่าไหร่ติดวัดออกไปรอบอกบวกรวมหาร4ได้เท่าไหร่วัดออกมานะคะขีดเส้นในส่วนของชิ้นหลังขีดเส้นให้เกิดเส้นลักษณะนี้นะคะแบบนี้ค่ะนะคะในส่วนนี้ต่อมานะคะการหากรอบคอใช้คอมาตรฐาน36นะคะคอสูงนะคะคอสูง7เซนมาตรฐานค่ะวัดขึ้นมาจากเส้นคอ7เซนนะคะ7เซนค่ะในส่วนของแนวนอนคอนะคะวัดจากริมกระดาษหน้าตัวเรา6เซนครึ่งค่ะจากจุดนี้วัดออกไป6เซนครึ่งค่ะแนวนอนของคอชิ้นหน้า6เซนครึ่งนะคะนี่ค่ะตีขอบเลยนะคะให้ได้ลักษณะนี้เกิดเส้นลักษณะนี้นะคะในส่วนของคอสูงหาร2นะคะ7เซนหาร2นะคะ
จากจุดนี้มาจุดนี้หาร2 7 เซนหาร2ได้3.5นะคะ3 เซนครึ่งคอสูงหาร2ได้เส้นไหล่นะคะนี่เลยเส้นนี้เรียกว่าเส้นไหล่นะคะไหล่กว้างหาร2ไหล่หาร2ได้เท่าไหร่วัดออกไปจากริมกระดาษหน้าตัวเราเท่ากับไหล่ที่เราหาร2ได้นะคะนี่ค่ะไหล่หาร2นะคะติ๊กค่ะขีดจากเส้นคอสูงลงไปนะคะให้เกิดเส้นลักษณะนี้จากจุดนี้จากเส้นคอสูงหาเส้นไหล่ที่เราขีดเชื่อมหากันวัดว่าได้กี่เซนนะคะวัดว่าได้กี่เซนแล้วเราจดตัวเลขเอาไว้นะคะจากจุดนี้มาจุดนี้วัดได้เท่าไหร่จดตัวเลขเอาไว้13 เซนจากจุดนี้มาจุดนี้เราหาร2นะคะติ๊กเอาไว้นะคะติ๊กเอาไว้เสื้อตัวนี้เราจะแยกตรงจีบจะมีจีบตรงคอด้วยฉะนั้นจะทำเกล็ดจะทำจีบตรงไหล่เพื่อที่จะแยกนะคะทำเหมือนเดิมนะไหล่หาร2ได้เท่าไหร่วัดเอาไว้นะคะจดตัวเลขเอาไว้ในส่วนของไหล่ขอโทษค่ะบ่าหน้าหาร2นะคะบ่าหน้าหาร2ได้เท่าไหร่จดตัวเลขเอาไว้ก่อนนะจดตัวเลขเอาไว้ค่ะอกห่างหาร2ได้เท่าไหร่วัดออกไปค่ะจากเส้นหน้าอกนะคะอกห่างนะในส่วนของเส้นอกห่างค่ะติ๊กเอาไว้ค่ะตีเส้นนะนี่ค่ะอกสูงวัดจากเส้นคอทะแยงเท่ากับอกสูงที่เราวัดได้นะคะอกสูงนะคะวัดทะแยงนี่ค่ะติ๊กเอาไว้เข้มๆต่อมาเราจะทำเกล็ดตรงนี้นะคะจากเส้นไหล่จากเส้นคอตรงนี้เราขีดหาตรงนี้วัดว่าได้กี่เซนจดตัวเลขเอาไว้นะคะแล้วหาร2นะคะจากจุดนี้มาหาร2ติ๊กนะคะขีดหาเส้นอกสูงที่เรากำหนดเมื่อกี้นะคะนี่เลยนะคะแบบนี้เส้นบ่าหน้าหาร2จดตัวเลขเอาไว้ไหล่ที่เราจดเอาไว้จำตัวเลขเอาไว้นะคะพับเส้นที่เราขีดนะคะมาเลยนี่ค่ะพับเส้นนี้นะนี่ค่ะพับเส้นนี้เลยนี่ค่ะเพื่อนๆเห็นเส้นนี้ไหมเส้นที่เราเนี่ยเส้นคอสูงที่เราหาร2เนี่ยเส้นเนี้ยขีดเข้ายื่นยาวออกไปเลยนะคะเวลาพับเกล็ดแบบนี้นะเขาจะตกเส้นนี้พอดีขีดเข้าออกไปเห็นไหมจากจุดนี้นะคะจุดที่เราหาร2คือเส้นนี้นะนี่ค่ะนี่ค่ะให้เขาตกแบบนี้นะคะเห็นไหมเห็นให้เขาตกเส้นนี้นะให้เส้นนี้ให้เส้นนี้ตกเส้นนี้นะคะเห็นไหมพับมานี่ค่ะแล้วระวางจากจุดนี้หาเส้นนี้ให้ได้เท่ากับเส้น13 เซนของก้อยนะ13 เซนของเพื่อนๆกี่เซนก็คือตัวเลขตัวนั้นนะคะในส่วนของไหล่ที่เราจดเอาไว้ตรงนี้จากจุดนี้มาถึงจุดนี้ให้ได้ตัวเลขนี้นะคะวัดเลยนี่ค่ะนี่เลยนะคะให้เขาได้นะพยายามทำให้ได้นะคะถ้ามือใหม่จะอาจจะยากนิดหน่อยนะคะในการทำเสื้อเกล็ดแบบนี้นะติ๊กเลยค่ะติ๊กตรงส่วนนี้นะคะติ๊กบ่าหน้าที่เราหาร2เอาไว้นะคะวัดจากจุดนี้คร่าวๆบ่าหน้านะคะที่เราหาร2ติ๊กค่ะคร่าวๆนี่ค่ะอันนี้คือบ่าหน้าเนาะตรงเส้นนี้นี่ขีดเลยค่ะเห็นไหมนี่เลยคือเราได้แล้วในส่วนของไหล่นะในส่วนของจีบไหล่ตรงนี้เพื่อที่เราจะทำจีบตรงไหล่ตรงนี้เกล็ดตรงไหล่ตรงนี้เพื่อที่เราจะแยกนะคะเพราะมันเป็นเสื้อตัวปล่อยก็จริงแต่ว่าเป็นเสื้อแฟชั่นนะเราจะหาวิธีการแยกกันต่อมาในส่วนของชิ้นหน้าเราเสร็จแล้วเราจะมาหาในส่วนของยาวหลังก็ทำเหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆค่ะทำเหมือนเดิมเราวัดยาวหลังเราได้เท่าไหร่นะคะวัดจากเส้นเอวขึ้นมานะคะใช้เลข1วางตรงเส้นเอวนะคะยาวหลังเราวัดได้เท่าไหร่ตัวนี้ยาวหลังลูกค้า38 เซนจากเส้นเอวขึ้นมา38 เซนติ๊กเอาไว้เข้มๆนะคะติ๊กเอาไว้เข้มๆแล้วเช็คเลยนะคะเพื่อนๆขาเช็คเลยจากเส้นคอมาหาเส้นยาวหลังของเราว่ากี่เซนนะคะตัวนี้5 เซนก็คือใช้ยาวหลังของเราเลยขีดออกมาแต่ถ้าจากจุดนี้เราวัดขึ้นมาหายาวหลังของเราที่เราวัดได้ถ้าเข้าเกิน5 เซนปรับลงมาใช้5 เซนมาตรฐานนะคะแต่ถ้าไม่ถึง5 เซนเราใช้ยาวหลังของเราเลยไม่จำเป็นต้องปรับใช้5 เซนนะคะก็ไปต่อนะแนวนอนของคอหลังนะคะ7 เซนมาตรฐานวัดจากเส้นกลางหลังออกมาเท่ากับแนวนอนของคอคือ7 เซนนะคะตีเส้นฉากขึ้นมาค่ะในส่วนของคอหลังสูง 2.3 ก็คือ7 เซนหาร3นะยกมานี่ค่ะประมาณนี้นะนี่เลยนี่ค่ะแล้วจากจุดนี้
หาจุดนี้หาร2ค่ะวัดว่าได้กี่เซนหาร2ตัวนี้7เซนหาร2ได้ 3.5 นะคะหาร2นะคะตรงนี้จดตัวเลขเอาไว้นะบ่าหลังหาร2ได้เท่าไหร่วัดจากกลางหลังออกมานะคะบ่าหลังหาร2ได้เท่าไหร่วัดออกมาค่ะติ๊กค่ะแล้ววัดจากบ่าหลังขึ้นมา7เซนคือบังคับนะจากจุดนี้นะก็ได้มาจากจุดนี้นะคะคือแนวนอนของคอหลัง7เซนมาต่อจากเส้นบ่าขึ้นมา7เซนนะตรงนี้ก็จะพูดย้ำบ่อยๆนะเพื่อนๆบางท่านยังงงอยู่นะคะพอได้7เซนเราติ๊กเอาไว้แล้วนำส่วนที่เราหาร2จากจุดนี้นะคะหาร2มาบวกเพิ่มตรงนี้นะคะเราจะได้เส้นไหล่หลังนะคะขีดเส้นเราจะได้เส้นไหล่หลังนะคะเส้นตัวเลขที่เราจดเอาไว้13เซนก่อนจากจุดนี้ตั้งแต่แรกที่เราจดเอาไว้วางไว้ตรงนี้นะคะนี่ค่ะเลข13เซนถึงตรงไหนเราติ๊กเลยนะคะนี่เลยค่ะติ๊กเลยค่ะนะอันนี้ก็จะเป็นเส้นบ่าหลังนะคะนี่ค่ะในส่วนของรักแร้นะคะบวกรวม3ถึง4ถึง5 cm ตัวใหญ่ก็บวกไปเลย6 cm นะคะให้บวกตามสัดส่วนของเรานะคะตัวนี้รอบรักแร้ของก้อยบวกได้ที่42เซนคือการบวกรวมแล้วเรียบร้อยนะคะเป็นเสื้อแขนกุดเป็นไซส์ M นะคะรักแร้อยู่ที่42เซนนะคะก็จะวัดจากเส้นอกขึ้นมาเพราะเป็นเสื้อแขนกุดนะประมาณ1เซนก่อนนะประมาณ1เซนคร่าวๆก่อนค่อยว่ากันนะคะ1เซนเดี๋ยวจะต้องมีการขีดลงหรือขีดขึ้นนะคะถ้าไม่พอเราก็ขีดลงปรับลงนะแต่ถ้าเขาเกินเราปรับขึ้นนะคะอันนี้ก็จะวาดคร่าวๆก่อนนะยังไม่ใช่ตัวเลขของตัวเลขจริงนะอันนี้ขีดก่อนนะคะขีดก่อนนะคะขีดก่อนนะเช็คเลยค่ะได้เท่ากับรอบรักแร้ที่เราวัดหรือยังนะคะแต่ถ้าเขาเกินไปแต่ต้องมีการเก็บนะคะจะต้องมีการเก็บเดี๋ยวค่อยเช็คก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากันนะคะตรงนี้จะปรับลงนะคะก็จะปรับลงแต่ในส่วนของรักแร้นะคะในส่วนของรักแร้ตรงนี้ก็จะเก็บตรงบ่าส่วนมันเป็นเสื้อคอเข้ารูปขอโทษค่ะเป็นเสื้อตัวปล่อยเป็นเสื้อตัวปล่อยฉะนั้นการเก็บตรงเส้นรักแร้ก็จะเก็บตรงนี้ส่วนรักแร้ของเสื้อตรงนี้เสื้อแฟชั่นเขาจะล้ำแบบว่าเป็นเหลี่ยมดังนั้นก็จะเก็บตรงนี้1 เซนถึง1 เซนครึ่งเท่านั้นนะคะเพราะว่าเขาเก็บตรงเป็นแบบเหมือนคล้ายๆสี่เหลี่ยมตรงแขนจะเก็บตรงนี้1 เซนครึ่งนะคะเก็บเข้ามาขีดเอียงนะคะหาเส้น1 เซนถึง1 เซนครึ่งนะคะเพื่อนๆขารู้สึกว่าเขาจะเว้าเป็นเหลี่ยมเข้ามากันนะคะนี่ค่ะเก็บลงมาเลยในส่วนนี้นะชิ้นหน้าก็จะเว้นวรรคไว้1 เซนนะแต่ชิ้นหน้าจะขีดจากเส้นบ่านะคะที่เราจะเก็บหาเส้นยอดอกเพราะว่าเราจะแยกจีบนะคะในส่วนของชิ้นหลังเราเก็บแบบนี้นะเราเก็บเข้าไปหาชิ้นกลางหลังแต่ส่วนของชิ้นหน้านะคะจากเส้นนี่ค่ะจะวัดจากเส้นอกสูงของเราขึ้นมาประมาณ1 เซนครึ่งนะคะเก็บ 1.5 ตรงนี้นะ 1.5 นี่เลยเห็นไหมคะทีนี้เราจะโค้งรักแร้ในส่วนของรักแร้จะปรับลงมาเพราะว่าเส้นนี้ไม่ได้แล้วนะคะเส้นนี้ไม่ได้แล้วจะปรับเส้นนี้ออกนะคะรอบรักแร้จริงของก้อยจะอยู่ที่บวกรวมเรียบร้อยจะอยู่ที่42เซนนะคะเป็นเสื้อแขนกุดนะไซส์ M นะคะเพื่อนค่ะเอาคร่าวๆก่อนเป็นเส้นนี้นะคะในการวัดรักแร้นะเวลาเราโค้งเนี่ยเดี๋ยวจะเช็คจะเว้นจุดนี้เอาไว้นะจะเว้นช่องที่เราเก็บเอาไว้ชิ้นหน้าและชิ้นหลังจะเว้นเอาไว้นะคะเช็คเลยได้42เซนไหมของเพื่อนๆได้กี่เซนก็คือเท่านั้นนะคะนี่คือการหาแขนแต่ละแบบแต่ละทรงเว้นวรรคเอาไว้เริ่มนะคะต่อนะคะอันนี้เลยถึงตรงนี้เราก็เว้นวรรคนะคะแล้วก็มาดูเริ่มตัวนี้ของก็จะได้อยู่ที่40ได้40เซนขาดไป2เซนก็จะคว้านลงมานะคะก็จะคว้านลงมานะคะเพราะว่าเขาเป็นเสื้อตัวปล่อยนะคะจะคว้านลงมายังไม่ได้นะก็จะเอาลงมาอันนี้เป็นเสื้อแขนกุดนะคะจะเอาลงมานี่ค่ะเอาลงมาก็ขีดก่อนเบาๆค่อยว่ากันตรงนี้เราแต่งได้นะคะนี่ค่ะก็จะแต่งลงมาก่อนเช็คเลยนะคะเช็คก่อนปรับขึ้นปรับลงจนกว่าเราจะได้เท่ากับรอบรักแร้ที่เราบวกรวมนะคะอย่าลืมเว้นวรรคนะนี่ค่ะเว้นวรรคเอาไว้ในส่วนของเกล็ดนี่ค่ะ
เว้นอันนี้ได้43ปัดผ่านไปเลยนะปัดผ่านไม่ใช่สิเดี๋ยวนะ43เดี๋ยวปรับขึ้นมาหน่อยนึงปรับขึ้นมานิดนึงเอาเส้นนี้นี่ค่ะเกินไป1 เซนเพราะว่าเราเว้นวรรคไว้แล้วทีนี้ในส่วนของรักแร้เราคำนวณเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะเราคำนวณเสร็จแล้วเรียบร้อยเวลาเช็ครักแร้อย่าลืมเว้นวรรคนะคะอย่าลืมเว้นวรรคตรงที่เราเก็บนะตรงนี้นะคะนี่ค่ะกำหนดความยาวของเสื้อเดี๋ยวจะตัดออกไปนะจะมีการปรับไหล่กำหนดความยาวของเสื้อเราต้องการความยาวเสื้อเท่าไหร่วัดลงมาตัวนี้จะยาวจากเส้นเอวนะคะจะยาวจากเส้นเอวอะประมาณ7 เซนนะคะเส้นเอวตรงนี้ก็จะเอายาวประมาณ7 เซนนะคะนี่ค่ะคือเส้นนี้นะคะตีเส้นตรงความยาวแล้วแต่เรานะคะอันนี้มันเป็นเสื้อแฟชั่นปรับขึ้นมา 0.75 หรือ1 เซนถ้าหน้าท้องใหญ่ปรับขึ้นมา1 เซนนะคะในส่วนของข้างแล้วเราก็แต่งเส้นซะนะคะนี่ค่ะนิดๆหน่อยๆนะคะแต่งให้เข้าสวยงามกำหนดความยาวของเสื้อตามที่เราต้องการนะคะนี่เลยเดี๋ยวจะตัดชิ้นส่วนเขาออกไปจะมีการปรับไหล่นะก็ขออนุญาตหมุนกระดาษนะคะเดี๋ยวจะพาแยกตรงจีบนะคะเป็นเสื้อสวมหัวนะคะจะตัดชิ้นหน้าและชิ้นหลังแยกออกจากกันนะคะเช็ครอบวงแขนนะคะว่าเขาสวยหรือยังถ้าไม่สวยแต่งนะคะนี่เลยต่อมานะคะเราจะมาทำการปรับไหล่นะจะมาทำการปรับไหล่เก็ดเดี๋ยวค่อยปิดนะปรับไหล่ก่อนนะคะปิดอันนี้ไปก่อนคร่าวๆทุกครั้งนะคะเราจะต้องปรับและเช็คไหล่นะนี่ค่ะกลางไหล่นะคะขีดเลยอกที่เราคว้านหน้าและหลังนะคะจากจุดนี้มาจุดนี้เส้นกลางนี่ค่ะวาดแบบนี้นะนี่ค่ะหาร2นี่ค่ะหาร2แล้วเราก็วัดจากชิ้นหน้าขึ้นมานี่ค่ะชิ้นหลังเราหาร2อยู่ตรงนี้ถูกต้องไหมเราวัดจากตรงนี้ขึ้นมาเลยเขาก็จะอยู่ตรงประมาณนี้ให้ไหล่ด้านหลังในสูงกว่าไหล่หน้า1 เซนครึ่ง1 เซนถึง1 เซนครึ่งประมาณนี้นี่ค่ะปรับเลยปรับเข้าลงมาเลยนะคะเราก็จะได้แบบนี้นะคะนี่เลยจากเส้นคอนะคะปรับลง1 เซนถึง1 เซนครึ่งนะคะหรือประมาณครึ่งนิ้วนะคะนี่ค่ะอันนี้คือไหล่ปกติที่เรายังไม่ปรับนะคะไหล่เส้นกลางเท่ากันเราจะปรับให้ชิ้นหลังสูงกว่าชิ้นหน้า1 เซนครึ่งนะคะเป็นเส้นนี้ชิ้นไหล่หน้าก็จะ
เป็นเส้นนี้แหละทีนี้ส่วนด้านหลังด้านหน้าล้ำลงมาเท่าไหร่จากจุดนี้จากไหล่เดิมวัดลงมากี่เซนเราก็ปรับด้านหลังขึ้นมาเลยนะคะจุดนี้ลงมากี่เซนเราก็ปรับด้านหลังขึ้นมาเลยนะคะเติมในส่วนที่เขาแหว่งไปนี่ค่ะนี่เลยนะคะนี่เลยนี่คือการปรับไหล่นะคะนี่ค่ะเส้นเดิมเราก็ไม่เอาแล้วนี่ค่ะหน้าปรับลงหลังปรับขึ้นนะคะเพื่อนๆค่ะนี่ค่ะนะพอเราปรับไหล่เสร็จแล้วเรียบร้อยจะมาวาดคอนะในส่วนของการวาดคอเดี๋ยวก็จะบอกนะตรงรักแร้เราจะต้องแต่งนะคะเพราะว่าเขาเป็นการรักแร้เป็นแขนแฟชั่นนะค่อยว่ากันทีละขั้นตอนค่ะตรงนี้จะวาดคอและวาดแขนฉะนั้นก็จะปิดเกล็ดคอปิดเกล็ดแขนด้วยนะตรงในส่วนของคอตรงนี้คอเขากว้างก็ต้องปิดนะคะเพื่อนๆค่ะเดี๋ยวก็จะแกะออกดูก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวค่อยติดให้เพื่อนๆดูอีกทีนะคะเป็นเสื้อตัวปล่อยนะนี่ค่ะอันนี้คือเกล็ดที่เรายังไม่เก็บนะในส่วนของเกล็ดรักแร้นะคะเพื่อนเห็นไหมว่าจากยอดอกตรงนี้เราจะปิดไม่สุดถามว่าปิดสุดได้ไหมปิดได้แต่มันเป็นเทคนิคของช่างนะบางครั้งที่ก้อยทำเสื้อจะไม่ปิดให้ถึงยอดอกเลยทีเดียวมันจะแหลมเป็นกระจุกนะในส่วนของเกล็ดรักแร้นะจะวัดขึ้นมาจากเส้นยอดอกขึ้นมาประมาณ1 เซนถึง1 เซนครึ่งนี่ค่ะแล้วขีดเส้นแล้วมาบรรจบกันตรงนี้แต่เส้นไหล่จะอยู่ที่เส้นยอดอกแบบนี้นะคะจะทำการเก็บตรงในส่วนของคอด้วย1 เซนนะคะเพื่อนค่ะตีหาเส้นยอดอกเลยนะนี่ค่ะเก็บ1 เซนนะคะในส่วนของคอเขาจะกว้างนิดหน่อยในส่วนของคอขีดหาเส้นอกเลยนะคะไม่ต้องทำแบบเหมือนเส้นรักแร้นะไม่ต้องวัดจากเส้นยอดอกมา1 เซนครึ่งไม่ต้องทำนะคะคือขีดเรียวแบบนี้นะคะแบบนี้เลยจะปิดในส่วนของด้านบนแล้ววาดคอแล้วก็วาดแขนกระดาษเขาจะย่นฉะนั้นก็จะแยกตรงนี้ไว้ก่อนจะแยกเปิดในส่วนของด้านข้างก่อนแล้วค่อยมาปิดนะคะจะแยกตรงนี้ก่อนนะคะจะตัดแยกขออนุญาตหมุนกระดาษนะคะเพื่อที่จะได้วาดคอวาดแขนได้ง่ายขึ้นนะคะในส่วนของรักแร้นะเห็นไหมคะนี่เลยนี่ค่ะเห็นอยู่นะนี่ค่ะเป็นเสื้อแฟชั่นมันจะต้องมีการตกแต่งนิดหน่อยนะนี่ค่ะในส่วนของเกล็ดนะจีบของไหล่เสื้อตรงนี้แล้วก็ปิดเข้ามาเลยนะปิดตามเส้นที่เราขีดเลยนะคะนี่ค่ะปิดเข้ามาเลยนี่ค่ะปิดให้พอดีเส้นนะคะนี่ค่ะเห็นไหมนี่เลยอันนี้คือเส้นด้านบนที่เราปรับไหล่แล้วที่ปรับลงมาถูกไหมนี่ค่ะด้านนี้เส้นนี้เราไม่เอาเพราะเราปรับมาใช้ด้านล่างแล้วไหล่ด้านหน้าปรับลง1 เซนครึ่ง1 เซนถึง1 เซนครึ่งนะคะให้ไหล่หลังเข้าสูงกว่านะนี่ค่ะให้เขาแยกด้านข้างออกไปก่อนเดี๋ยวเราค่อยมาปิดทีหลังนะคะให้เขาถ่างออกไปเราจะได้วาดคอและวาดแขนได้ง่ายขึ้นถ้าเราไม่แยกตรงนี้มันจะเป็นกระจุกนะมันจะวาดคอวาดแขนลำบากนะโอเคเรียบร้อยแล้วในส่วนของการปิดนะคะชิ้นหลังนะคะเราก็พับไหล่ที่เราปรับแล้วนะคะไหล่นี่ไม่เอาจะเป็นเสื้อสวมหัวนะคะนี่เลยเส้นต่างตรงนี้เห็นไหมที่เราเก็บตรงรักแร้นี่ค่ะก็จะเป็นเส้นต่างตัดออกไปนะคะตัดออกไปเลยให้เป็นเส้นตรงนะคะนิดเดียวนะคะไม่ถึงมิลด้วยซ้ำนะนี่ค่ะแต่งให้เขาเป็นเส้นตรงค่ะนี่เลยนะคะในส่วนของคอเสื้อก็จะกลมกว้างจะเป็นเสื้อคอกลมนะคะ
มาวาดเลยคอนะคะคอกว้างจากคอตรงนี้วัดออกมา3เซนนะคะ3เซนนะจากจุดนี้นะคะวัดออกมา3เซนนี่ค่ะ3เซนนะในส่วนของคอนะคะกลมตรงนี้2เซนครึ่งนะคะจากจุดนี้วัดลงมา2เซนครึ่งค่ะนะคะ2เซนครึ่งขีดเส้นนะคะจากจุดนี้หาร2นะหาร2แล้วตีเส้นนี่ค่ะจากเส้นที่เราหาร2วัดลงมา2เซนครึ่งค่ะประมาณ2เซนครึ่งนะคะนี่เลยหันนะคะจริงๆแล้วเวลาก้อยวาดคอกลมก็จะวาดไปเลยนะก็จะไม่ใช้อะไรแบบนี้หรอกแต่ว่าเพื่อนๆมือใหม่จะกะไม่ค่อยถูกนะก็เลยกะคำนวณให้นะจะได้คอเสื้อที่สวยหน่อยคอกว้าง3เซนนะคะคอลึก2เซน2เซนครึ่งค่ะจากจุดนี้ขีดเส้นแล้วหาร2นะตีเส้นวัดลงมา2เซนครึ่งใช้แม่บรรทัดนะคะนี่ค่ะโค้งเลยนะคะวางให้ได้จังหวะก่อนนะนี่ค่ะแบบนี้นะคะตรงนี้เป็นสกอตเทปมองไม่ค่อยเห็นนี่ค่ะเราก็จะได้เสื้อคอกลมแบบนี้นะคะทีนี้เราจะทำขอบของแขนเสื้อนะคะขอบด้านล่างเนี่ยตรงนี้นะคะจากเส้นที่เราวาดคอเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะวาดลงมาเลยขอบตรงนี้ด้านล่างตรงนี้จะใหญ่หน่อยจากคอที่เราวาดแล้ววาดลงมานะคะ5เซนนะจากจุดนี้นะวัดลงมา5เซนนี่ค่ะ5เซนนี่ค่ะแล้วในส่วนของขอบตรงนี้จะทำใหญ่เดี๋ยวนะ4เซนนะคะตรงขอบตรงนี้ใหญ่4เซนครึ่งนะ4เซนครึ่งนี่ค่ะนี่ค่ะจากจุดนี้4เซนครึ่งนะคะ 4.5 ตรงนี้ขอบ5เซนนะ5เซน6เซนได้หมดเลยนะก็กะก่อนเอาตัวนี้เอาใหม่นะคะเพื่อนๆค่ะเอาใหม่นะจากจุดนี้วัดลงมา6เซนนะ6เซนค่ะ6เซนเส้นนี้ไม่เอาแล้วนะนี่ค่ะนี่ค่ะแล้วเราจะวาดตรงจุดนี้คล้ายๆกับตัวยูนะคะตรงจุดนี้นะให้คล้ายๆกับตัวยูนะคะใช้ไม้บรรทัดโค้งเลยจากจุดนี้วัดออกมา4เซนครึ่งจากเส้นคอที่เราวาดนะคะจากเส้นคอที่เราวาดแล้ววัดออกไป4เซนครึ่ง 4.5 cm จากเส้นคอที่เราวาดโค้งแล้วเรียบร้อยวัดลงมา6เซนเราใช้ไม้บรรทัดโค้งนะคะวาดตรงมาหาตรงเส้นคอตรงนี้ให้เขาเป็นคล้ายๆกับคออยู่นะคะคล้ายๆกับคออยู่เดี๋ยวนะนี่เลยตีไปแบบนี้นะคะนี่ค่ะให้เข้าเป็นคอลักษณะนี้นี่ค่ะนี่ค่ะให้ได้ลักษณะนี้นะคะต่อมาในส่วนของด้านหลังมองเห็นอยู่นะมองเห็นอยู่เนาะนี่ค่ะจากจุดนี้วัดลงมา2เซนครึ่งแล้วโค้งคอเสร็จแล้วจากเส้นคอที่เราโค้งวัดลงมา6เซนนะแล้วก็ตีเส้นใช้ไม้บรรทัดโค้งถ้าวาดตรงนี้จุดนี้ให้คล้ายๆกับคอตัวยูนะคะจากจุดนี้โค้งเสร็จนะนำชิ้นหลังมาทาบเลยคอในส่วนของชิ้นหน้านะคะกว้างออกไปเท่าไหร่ชิ้นหลังกว้างออกไปเท่ากันนะนี่ค่ะนี่เลยนะคะติดไว้ก่อนในส่วนของคอด้านหลังวัดลงไปเลยนะคะ2เซน2เซนครึ่งถึง2เซนได้นะ2เซนถึง2เซนครึ่งนะแล้วโค้งคอนะคะแบบนี้เลยก็ได้นะนี่ค่ะในส่วนของคอด้านหลังลึก2เซนถึง2เซนครึ่งนะคะนี่เลยในส่วนของขอบคอด้านล่างด้านหลังเนี่ยเราจะทำเหมือนกันก็ได้นะเราจะทำเหมือนกันก็คือคล้ายๆตัวยูตรงนี้ก็ได้นะคะนั่นแล้วแต่เราจากเส้นคอด้านหลังตรงนี้นะคะนี่ค่ะวัดลงไปด้านหน้าวัดลงไปเท่าไหร่จากจุดนี้ด้านหลังก็วัดลงไปเท่ากันก็คือ6เซนนะ6เซนค่ะนี่เลยเขาจะได้บาลานซ์กันนะเขาจะได้บาลานซ์กันนะคะตรงนี้นะนี่เลย
ตัวนี้จะเป็นขอบนะในส่วนของขอบเจาะหลังนะคะเจาะหลังไปจะได้สวมหัวได้จะต้องเจาะหลังนะคะในส่วนของตัวขอบเสื้อนะเช็คเลยค่ะถึงวงนี้แล้วก็เอี้ยวมาสวมหัวดูว่าได้ไหมนะคะสวมหัวดูว่าสวมได้ไหมตรงนี้24 นิ้วสวมหัวได้นะคะ24 นิ้วนี่คือสวมหัวได้นะ24 นิ้วนี่คือสวมหัวได้นะคะเจาะหลังนะตรงจุดนี้นี่ค่ะเจาะหลังแต่ถ้ากลัวเจาะหลังไม่ได้กลัวสวมหัวไม่ได้นะถ้าเราเจาะหลังแค่นี้น้อยไปเพื่อนๆขีดลงมาเลยนะคะเจาะเท่าที่เราต้องการเลยนะเราสามารถเจาะได้ตรงส่วนของขอบคอตรงนี้ได้แล้วทีนี้เราจะมาวาดในส่วนของรักแร้นะคะเราจะมาวาดในส่วนของรักแร้ตรงนี้โค้งรักแร้ให้สวยก่อนนะนี่ค่ะโค้งรักแร้ให้เขาสวยก่อนอันนี้รักแร้เดิมของเราที่บวกรวมแล้วเรียบร้อยก็คือ42 เซนนะคะของเพื่อนๆเท่าไหร่ก็คือทำแบบนี้เลยนะนี่ค่ะตรงนี้มันจะแลดูซับซ้อนนิดหน่อยนะนี่ค่ะตรงรอบตรงนี้ได้เท่ากับรอบรักแร้ที่เราบวกรวมแล้วคือ42 เซนของเพื่อนๆเท่าไหร่ก็คือเท่านั้นนะคือเราต้องปิดเกล็ดอะไรแล้วเรียบร้อยนะนี่ค่ะต่อมาในส่วนของรักแร้ตรงนี้ก็จะเป็นเหลี่ยมนะเหลี่ยมตรงเส้นบ่าตรงเส้นบ่าอยู่ไหนเส้นบ่าอยู่ตรงนี้นะเราจะขีดหาเส้นนี้นี่ค่ะจากเส้นรักแร้วงนี้นะนี่ค่ะนี่เลยประมาณนี้นะคะนี่เลยแป๊บหนึ่งนะคะก็จะใช้สีแดงขีดจะมองเห็นไหมมันติดสกอตเทปไปแล้วมันจะมองไม่ก็เห็นนี่ค่ะตรงนี้คือเส้นบ่าเนาะที่เราจะกินไปนี่ค่ะยอดอกเราอยู่ตรงนี้เนินอกเราอยู่ตรงนี้นะนี่ค่ะถ้าเราล้ำเข้าไปจะโป๊ไหมตรงนี้เราจะมองเวลาเราใส่เสื้อเนินอกเราจะอยู่บริเวณนี้เราล้ำเข้ามาตรงนี้จะโป๊มากไหมหรือว่าตันไปเราก็เถิบลงมาตามที่เราชอบนะคะในส่วนของการขีดเว้าแขนนะนี่ค่ะยังสามารถขีดต่ำลงมาได้นะคะตรงนี้ก็ขีดต่ำลงมาหน่อยนะแต่ถ้าเรากลัวจะโป๊เราก็ขีดสูงขึ้นมาเอาเป็นเส้นนี้แทนนะคะก็เอาเป็นเส้นนี้แทนเวลาเราจะขีดโค้งอะไรก็แล้วแต่เราสังเกตตรงจุดนี้นะนี่ค่ะนะคะในส่วนของชิ้นหน้าต่อมาในส่วนของชิ้นหลังเราก็ทำเหมือนกันนะคะนี่เลยตรงเส้นบ่าอยู่ตรงนี้เลยขึ้นมาหน่อยนะคะตรงนี้เราใช้สายตาดุลพินิจของเรานะคะนี่คือเส้นรักแร้ที่เราโค้งเสร็จแล้วเรียบร้อยนี่ค่ะชิ้นหลังนะคะวางประมาณนี้นะคะขีดเอียงด้านหลังไม่ต้องให้เขาเว้าเยอะนะคะไม่ต้องให้เขาเว้าเยอะนี่ค่ะนี่เลยนะคะนี่ก็จะเป็นขอบเสื้ออันนี้จะเป็นขอบเสื้อของเราตรงนี้เราจะเจาะนะด้านหลังเราจะต่อกลางเพื่อเจาะที่จะสวมหัวได้นะคะอันนี้คือขอบเสื้อที่เราวาดขึ้นมาเป็นรูปเป็นร่างนะคะนี่ค่ะในส่วนของคอทุกส่วนเราได้แล้วทีนี้มันก็จะเหลือตรงส่วนของกลางหน้าที่เราจะเจาะเป็นตัวรูปตัววีนะคะจากเส้นตัวยูคอยูตรงนี้นะคะที่เรานี่ค่ะเห็นไหมวัดเข้ามา2 เซนครึ่งนะคะจากจุดนี้นะวัดเข้ามา2 เซนครึ่งนี่ค่ะ2 เซนครึ่งนะคะแล้ววัดต่ำลงมา5 เซนต่ำลงมาจากจุดนี้5 เซนยอดอกเราอยู่ตรงนี้ถูกต้องไหมถ้าเราทำเว้าประมาณนี้นี่ค่ะมันก็จะออกมาประมาณรูปทรงนี้นะคะอันนี้เป็นคอสมมติว่าเป็นเต็มแผ่นนะมันก็จะออกมาประมาณรูปทรงนี้นี่ค่ะนี่คือ2 ข้างนะคะ2 ข้างประมาณนะคะ
ในรูปทรงนี้เป็นรูปเหลี่ยมตัว V นะคะจากเส้นทบวัดเข้ามา2เซนครึ่งนะ2เซนครึ่ง2เซนครึ่ง3เซนได้หมดนะแล้วแต่เราถ้าเพื่อนๆท่านไหนที่ชอบโป๊ก็วัดเข้ามาลึกได้แล้วขีดนะแล้ววัดลงมา5เซนขีดให้เป็นเส้นลักษณะนี้ต่อมาเราจะหาคำนวณจีบนะเราจะทำทั้งหมด4จีบนะ3จีบ1 2 3จีบค่ะในส่วนของจีบที่เราจะแต่งวัดจากเส้นที่เราขีดเข้ามานะจากเส้นนี้นะนี่ค่ะจากเส้นนี้วัดเข้ามาคำนวณให้เข้าบาลานซ์กันนะคะให้ได้3จีบจากจุดนี้วัดเข้ามา2เซนครึ่งนะคะจากจุดนี้วัดเข้ามา2เซนครึ่งนี่ค่ะ2เซนครึ่งนะ2เซนครึ่งนี่ค่ะ2เซนครึ่งประมาณนี้นะคะจากจุดนี้เขาก็จะคือเอาง่ายๆจากเส้นแขนและก็เส้นคอที่เราขีดเว้าเข้ามาตรงจุดนี้เราจะหาร3ก็คือให้ช่องไฟเขาเท่ากันนะจีบเขาจะได้สวยหน่อยให้ช่องไฟเขาเท่ากันนี่ค่ะเส้นกลางนะคะตรงจุดนี้ขีดมาหาเส้นยอดอกนะนี่ค่ะขีดหาเส้นยอดอกแบบนี้นะคะคือเส้นนี้สังเกตไหมมันจะมีทั้งหมด3จุดจากจุดนี้จะหาจุดนี้เราหาร3ขีดแบบนี้เส้นกลางขีดหาตรงนี้แล้วข้างๆจีบตรงนี้ขีดตรงแบบนี้นะคะขีดตรงตรงนี้ยอดอกนะคะแล้วเราก็ขีดเอียงนะคะพอประมาณถามว่ากี่เซนตรงนี้ไม่มีตัวเลขนะเราใช้กะใช้ดุลพินิจของเรานะคะขีดเอียงแล้วตีแบบนี้นะนี่ค่ะให้เกิดเส้นลักษณะนี้แล้วเราจะตัดชิ้นส่วนนี้ออกไปแล้วเราจะเก็บตรงนี้นะคะเดี๋ยวก็ขออนุญาตตัดออกนะคะจะได้เห็นมองเป็นรูปเป็นร่างนะคะอันนี้คือในส่วนของวงแขนนะนี่เลยตัดออกไปเลยนะคะค่ะแล้วก็อันนี้ส่วนของไหล่เราก็ไปตัดต่อไหล่นะตัดขอบต่อไหล่แล้วก็ตัดสาบบนนะคะตรงจุดนี้เราก็ตัดออกไปนะคะนี่เลยอย่าลืมทำสัญลักษณ์เอาไว้นะคะว่าตรงคอวีถึงตรงไหนนี่ค่ะทำสัญลักษณ์เอาไว้นะคะในส่วนของคอด้านหลังเช่นกันนี่ค่ะอย่าลืมทำสัญลักษณ์เอาไว้นะคะเข้มๆเลยนะคะเวลาเราไปตัดเย็บเราจะได้ไม่ต้องงมว่ามันจุดไหนนะตรงนี้ก็คือจีบนะจีบเราก็ค่อยตัดออกไปนะคะนี่เลยอันนี้เก็บไว้ก่อนในส่วนของชิ้นส่วนนะจะปิดตรงนี้นะคะปิดเข้าไปจะตัดแยกเพื่อนๆเห็นตรงจุดนี้ไหมนี่ค่ะอันนี้กลางตัดแยกนะคะตรงจุดนี้นี่ค่ะเก็บตรงส่วนที่เรานี่เข้าไปนะคะนี่ค่ะเก็บเข้าไปเลยค่ะปิดให้เรียบร้อยนะ
ทีนี้ในส่วนของจีบนะคะถามว่าแยกกี่เซนเพื่อนๆเห็นตรงจุดนี้ไหมนี่ค่ะนะนี่ค่ะนี่เลยจีบจะไม่ใหญ่มากตรงคอแหลมตรงนี้เราก็ตัดออกไปนะคะเพราะว่านี่เลยตรงนี้ไม่มีตัวจำนวนตัวเลขบอกนะคะว่ากี่เซนนี่ค่ะเราติดด้านข้างในส่วนของขอบตรงนี้ให้แน่นก่อนนะตรง2แผ่นนี้ให้แน่นก่อนส่วนที่เหลือจีบ3จีบเนี่ยเราจะแบ่งเท่าๆกันก็คือจีบเขาจะไม่ใหญ่มากนะคะตามสัดส่วนหน้าอกของเราแหละในส่วนของจีบนะคะเดี๋ยวนะคะเดี๋ยวก็จะแทรกกระดาษให้ดูนี่ค่ะติด2แผ่นนี้ให้เท่าคัดให้ด้านซ้ายและขวาเนี่ยให้เขาแน่นก่อนนะไอ้2ชิ้นนี้เดี๋ยวค่อยว่ากันไม่มีจำนวนตัวเลขบอกนะคะพอเราติด2ข้างแน่นเสร็จแล้วเราดึง2ชิ้นเนี่ยเราเฉลี่ย3ช่องให้เท่ากันนะคะ3ช่องนี้นะ1 2 3เฉลี่ยให้เข้าเท่ากันนะคะเฉลี่ยออกให้เข้าเท่ากันคือจีบเท่ากันนะก็จะประมาณ2เซนนี่แหละสำหรับไซส์เล็กนะคะนี่ค่ะประมาณนี้นี่เลยนี่ค่ะเราก็จะได้จีบในส่วนของเวลาติดสกอตเทปแล้วก็จะขีดไม่ค่อยออกในส่วนของดินสอนะเดี๋ยวก็จะเน้นตรงนี้นี่ค่ะนี่ก็คือจีบที่เราจะไปจับใส่กับขอบคอนะนี่ค่ะอย่าลืมนะคะว่าเราจะต้องติด2ฝั่งนี้ให้แน่นก่อนที่เหลือเราก็มาเฉลี่ยตรงนี้แยกออกให้เท่ากันนะให้เท่ากันค่ะพอเราทำตรงนี้เสร็จแล้วเรียบร้อยนะเราก็จะมาแต่งจีบนะคะแต่งจีบนี่ค่ะแต่งจีบนะคะนี่ค่ะจีบเขาจะหันเข้าหากันแบบนี้ในส่วนของกลางหน้านะคะจีบนะนี่ค่ะนี่ค่ะที่เราทำสัญลักษณ์เอาไว้จีบ1จีบ2จีบก็จะอยู่ประมาณนี้นี่ค่ะก็จะอยู่ประมาณนี้ตรงส่วนนี้ก็จะเป็นคอแหลม V นะคะนี่ค่ะเราจะได้คอเสื้อจีบแบบนี้นะนี่ค่ะแล้วก็แกะออกไปเพื่อที่จะไปตัดนะเวลาเราไปตัดนะคะเวลาเราไปตัดวางผ้าสำหรับในส่วนของชิ้นหน้านะคะเราวางทบผ้าเนี่ยสังเกตไหมตรงนี้เป็นชิ้นสันทบนะตรงนี้เราก็กิ้งเพื่อที่จะให้เขาเป็นตัว V นะคะพอเราไปกิ้งเป็นตัว V เสร็จในส่วนของตรงนี้เราเย็บกับสาบนะคะเราเย็บกับสาบเล็กๆนะเพื่อที่จะให้เข้าเป็นมุมนะคะเพื่อที่จะให้เข้าเป็นมุมตัว V แบบนี้นะคะนี่เลยเห็นไหมนี่ค่ะเพื่อที่จะให้เข้าเป็นมุมตัว V เราตัดสาบเสร็จแล้วเรียบร้อยนะในส่วนของแขนนะคะแขนนะเราจะตัดเผื่อยื่นตะเข็บเอาไว้เยอะๆตรงเนี้ยแขนตรงนี้เขาโค้งมาเยอะเราเผื่อยื่นตะเข็บประมาณครึ่งนิ้วแล้วเราก็ไปพับเย็บเข้าไปเราไม่ต้องกุ้นหรือว่ากับสาบในส่วนของแขนเพราะว่าเราจะเย็บริมก็ได้แล้วแต่เราในส่วนของรักแร้นะในส่วนของแขนนะแล้วก็ชิ้นหลังเราก็ตัดสันทบแขนก็เหมือนกันเราจะเผื่อนี่ค่ะเผื่อครับประมาณนี้แล้วเราก็พับเย็บ
หรือเราจะกุ้นก็ได้แล้วแต่เรานะแล้วแต่เพื่อนๆนะคะแล้วแต่เพื่อนๆในส่วนของแขนเสื้อในส่วนของขอบเสื้อตรงคอของเขาเนี่ยเราก็ทำเย็บกับสับขอบ2ชิ้นหน้าแล้วก็ตัด2ชิ้นวางสันทบตัด2ชิ้นคือเย็บพร้อมกับสาบที่เราจะหลบเข้าไปข้างในชิ้นหลังก็เหมือนกันแต่ในส่วนของชิ้นหลังเราจะต้องตัดผ่านะคะเราจะต้องต่อกลางหลังในส่วนของขอบเสื้อต่อกลางหลังนะคะเพราะว่าเราจะเจาะเพื่อจะใส่หลังกระดุมเพื่อที่จะให้มันสวมหัวได้นะคะในส่วนของชิ้นหลังนะเราก็ตัดสาบตรงนี้2ชิ้นเช่นกันแต่เราจะต่อกลางหลังนะเราจะต่อกลางหลังเพื่อที่จะเจาะแล้วใส่ห่วงกระดุมนะคะเราตัดสาบเสร็จแล้วเราก็ต่อไหลแล้วเราก็เย็บวนกับคอกลมตรงนี้ออกมาแล้วเราค่อยมาวนในการเข้าคอเสื้อนะคะเสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะวิธีสร้างแพทเทิร์นเสื้อแขนกุดคอกลมเจาะวีด้านหน้าเป็นเสื้อแฟชั่นนะคะหวังว่าคลิปที่ก้อยทำคงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะคะดูแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องไว้นะคะก้อยแบ่งปันตามหน้างานที่ก้อยทำเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะเพื่อนๆสวัสดีค่ะ